ครับข่าวดีนะครับข่าวดีสำหรับท่านลูกถ้ารับวัคซีนจากจังหวัดอื่นมาแล้วแต่เป็น2ท่านยังไม่กลับไปรับนะครับสามารถรับได้ที่นี่เลยนะครับอันนี้ก็คือเป็นประเภทที่2ประเภทที่3ก็คือการบูสต์นะครับสำหรับท่านที่ฉีดซิโนแวคมา2 เข็มนะครับสามารถบูสต์ถึง3เป็นแอสตราได้เดือนนะครับก็สามารถยื่นเอกสารที่จุดประชาสัมพันธ์ที่2ได้นะครับแต่สำหรับท่านที่ฉีดซิโนแวคมา2 เข็มตอนนี้ยังไม่มีบูสต์นะจ๊ะต้องรอนะจ๊ะต้องรอครับการนี้นะครับยื่นนะครับยื่นที่ระดับที่2นะครับขอบคุณครับเพราะธรรมดามัน40 บาทใช่ไหมหรือ60เลยเป็นทะเลหมดเลยใช่ไหมที่ร้านครับมีติ๊กใส่ไข่อย่างเดียว45อ๋อถ้าใส่ไข่อย่างเดียว45 บาทร้านนี้จะเป็นผัดไทยซีฟู้ดนะฮะอยู่ตลาดศาลเจ้านะชื่อร้านผัดไทยซีฟู้ดนะครับโอ้โหเป็นร้านที่แบบว่าขายดีมากนะขายดีมากช่วงเนี่ยอยู่สักพักหนึ่งนะอันนี้เพิ่งจะเปิดร้านเนาะนะครับ
มาดูวิธีการทำกันก่อนนะครับนี่ครับไข่โอ้โหนี่ไข่ไก่นะฮะดูดิไข่เทียบเลยโอ้โหเคี่ยวไข่ก่อนนะฮะไข่นี้เอาไว้ใส่ผัดไทยนะดูดิตามมาเริ่มเลยต้องเร่งไฟด้วยผัดไทยซีฟู้ดตลาดศาลเจ้านะครับมองอยู่นี้น่ากินมากครับแล้วก็หอมกลิ่นผัดไทยฮะน้ำซอสเขาเด็ดแล้วเลยครับกล้วยแห้งนะแล้วก็เก็บไว้ในหม้อนะเวลาลูกค้าสั่งก็จะทำการผสมให้นะครับใส่ในผัดไทยนะผัดอย่างนี้พอทำกับลูกสาวนะนี่คุณพ่อเนาะลูกสาวก็ไปช่วยด้านหน้านู้นนะขายทั้ง2 คนนะที่ร้านนะ